splash all day. Oh, what I say, my honey lady, let's come and play สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Here comes the Thai New Year. สงกรานต์ is here. We sing Thai tune. Hear the beat. คนฟ้าโทนโทนและ it's the beat dancing สงกรานต์ Dear you, my dearest love, my heart's pounding and fluttering. My little soul will keep dancing. The drums beating, we dance, we sing. Oh my baby, let's splash away. We dance all day, สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come round.สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่เวทีศิลปวัฒนธรรมในช่วงบ่ายค่ะ Good afternoon ladies and gentlemen. Welcome to Songkran Festival 2025 here at the iconic Wat Po Tha Tien, Bangkok, home of the majestic reclining Buddha and the heart of Thai cultural heritage.Today, we would like to say warm welcome again to our friend that watching from the live stream. And today we journey through the beautiful traditional of Songkran with the sacred ritual, cultural show, and joyful celebration. Let's enjoy many performance on this stage ค่ะ สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะพวกเราต้อนรับเข้าสู่เวทีศิลปะวัฒนธรรมหน้าศาลาพงษาชำนาญกิจแห่งนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านผ่านทางไลฟ์สตรีมด้วยนะคะ4เพจช่องทางที่สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะหรือว่ารับชมการแสดงของพวกเราได้ YouTube ค่ะวัดโพ Channel ค่ะFacebook Page วัดโพท่าเตียน WBTV สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติวัดพระเชตุพนค่ะและเพจสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรนะคะเรามีการไลฟ์สตรีมผ่านทาง4ช่องทางนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้เข้ามาที่วัดโพนะคะการแสดงชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงจากน้องๆนักเรียนนะคะจากวัดพระเชตุพนค่ะเป็นการแสดงที่เรียกว่าน่ารักแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องๆจากโรงเรียนชั้นประถมของเรานี่เองนะคะ The next performance is from Wat Prachetupon School from the primary student with 3 of the very fun and happy performance. Are you ready to enjoy our show?Yeah, thank you. โอเคค่ะสำหรับการแสดง3ชุดต่อไปนะคะมาจากโรงเรียนวัดพระเชตุพนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเซิงแย่ไข่มดแดงอสูรดำรงกายาและระบำกลับค่ะ
ค
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทั้ง3ชุดการแสดงค่ะจากโรงเรียนวัดพระเชตุพนค่ะโอเคค่ะ The last performance is from the primary student from Wat Prachetupon School. It's so cute, right? สวยงามน่ารักใช่ไหมคะทั้ง3ชุดการแสดงเลยนะคะเสิร์งแย่ไข่มดแดงอสูรดำรงกายาและระบำกลับค่ะจากโรงเรียนวัดพระเชตุพนค่ะม่วนกว่าเด็กนะคะขอแอบแซวคุณครูหน่อยคุณครูนี่ energy สุดๆจริงๆนะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชุดการแสดงถึงสนุกสนานขนาดนี้นะคะค่ะแล้วก็ในช่วงบ่ายนี้นะคะนอกจากชุดการแสดงที่ได้รับชมผ่านไปแล้วนะคะเรายังมีชุดการแสดงจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระเชตุพนให้ทุกท่านได้รับชมการแสดงอีกกว่า10ชุดการแสดงด้วยกันค่ะแล้วก็ในช่วงเย็นนะคะก็ยังมีการชุดการแสดงจากศิลปะพื้นบ้านนะคะภาคเหนือมาด้วยนะคะดังนั้นสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะหรือว่าอยากจะหลบแดดหลบร้อนนะคะสามารถมานั่งชมการแสดงสวยๆที่เวทีศิลปวัฒนธรรมแห่งนี้ได้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะในช่วงบ่าย3:30นะคะเราจะมีพิธีแห่ผ้าห่มต้นโพนะคะบริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธไสยญาติสำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากจะร่วมกิจกรรมนะคะแห่ผ้าห่มต้นโพนะคะก็เรียนเชิญได้นะคะตอนบ่าย3:30นะคะโอเคค่ะเรามาชมชุดการแสดงนะคะชุดต่อไปจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะ2ชุดการแสดงแรกค่ะอวยพรวรเชษฐ์และฟ้อนอวยพรค่ะ
The next performance is อวยพรวรเชษฐ์ and Font อวยพร Give a big hand for the next show.วันนี้วันดีสีสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสุขาเทวามาดลขอให้ทุกคนสมใจสุขสันต์บันเทิงเริงราสถาพรไทยร่ำร้องอวยพรพรไหวขอให้ไหวพิรมลุงกับผู้สาวรำฟ้อนสวยอรชรร่อนรำ ต่างสนุกกันวันนี้เพราะเราดีเชยชมรวมกับสุขสันต์เริงรมสังคมนิยมทุกวัยเริ่มพิรมด้วยเพลงเป็นเพลงในหัวใจความระทมตรงใจนิราศไปทุกคนฟังกันไปเบิกบานเสียงเพลงกังวานสัญญาณความดีเรามีความสุขสีที่วาราตรีถ้ามีพิมลฟังกันไปให้ความขอความบวรสวมกอดทุกคนความเจริญจุงดลรับความมงคลผลกูลนิรันดร์ วันนี้วันดีสีสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสุขาเทวามาดลขอให้ทุกคนสนใจสุขสันต์บันเทิงเริงราสถาพรชัยร่ำร้องอวยพรนอนไหวขอให้ไปไทยพิรมหนุ่มกับผู้สาวรำฟ้อนสวยอรชรร่อนรำ ต่างสนุกกันวันนี้เพราะเราเลยดีเชยชมรวมกันสุขสันต์เริงรมสังคมนิยมทุกวัยเริ่มพิรมด้วยเพลงเป็นเพลงในหัวใจความระทมตรมใจที่ราดไปทุกคนเราจะไปเบิกบานเสียงเพลงกังวานสัญญาณความดีเรามีความสุขสีที่วาราตรีภาวีพิมลเราจะไปให้พรขอความบวรสวมกอดทุกคนความเจริญจุงดลรับความมงคลผลกูลนิรันดร์ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
last performance is ฟ้อนอวยพรนะคะเป็นการแสดงที่ใช้สำหรับงานพิธีพิเศษนะคะหรือว่าเป็นการอวยพรให้สุขภาพดีนะคะให้เจอแต่ความโชคดีนะคะ The last performance is the performance for wishing you healthy and happy นะคะก็เป็นการแสดงสวยๆงามๆที่ผ่านไปแล้ว2ชุดการแสดงนะคะเรายังมีชุดการแสดงอีกมากกว่า10ชุดการแสดงนะคะอยากจะให้ทุกท่านอยู่กับพวกเราตลอดช่วงบ่ายของวันนี้ที่ศาลาที่เวทีศิลปะวัฒนธรรมหน้าศาลาพงษาชำนาญกิจนะคะการแสดงชุดต่อไปพร้อมอยู่แล้วนะคะกับอีก2ชุดการแสดงจากทางภาคใต้โนราตัวอ่อนและกีปัตเรนังค่ะThe next performance is from the southern region of Thailand. It's the oldest traditional performance. It's called Nora. And the next show is Kipat Renang. If you're ready, give a big hand for Nora ตัวอ่อนและกีปัตเรนังค่ะ เ
Nang, the traditional performance from the southern part of Thailand. โอเคค่ะ ชุดการแสดงชุดที่ผ่านมานะคะ กีปัดเรนังการแสดงจากทางภาคใต้ของเรานะคะ ก็สวยงามอย่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็การแสดงชุดต่อไป เปลี่ยนภาคกันสักหน่อยนะคะ มาจากใต้ขึ้นไปทางภาคอีสานกันสักนิดหนึ่งนะคะ กับการแสดงชุดต่อไปค่ะเซิงออนซอนและการแสดงรำพลายชุมพลออกม้าค่ะ The next performance, we would like to move from the southern region of Thailand to the northeast region of Thailand for the performance Seung On Son. And the next performance is solo performance รำพลายชุมพลออกมาค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเซิงออนซอนและรำพลายชุมพลออกมาค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับรำพลายชุมพลออกมานะคะ เป็นการแสดงรำเดี่ยวนะคะที่สวยสดงดงามทีเดียวนะคะ The last performance it's named รำพลายชุมพลออกมา It's a solo performance with the porter that will ride the horse นะคะและการแสดงอีก2ชุดต่อไปก็พร้อมแล้วนะคะที่จะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับการแสดงชุดรำสีนวลออกอาหนูและเซิงกะลาสะออนค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดต่อไปด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งกับเซิงกะลาสะออนนะคะ มันจนกะลาแตกไปเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับการแสดงถ้าสมมติว่าเราได้ยินดนตรีมันๆแบบนี้นะคะ ก็มักจะเป็นการแสดงจากทางภาคอีสานของเรานะคะ The last performance is เซิงกะลาสะออน is the performance from the อีสาน area of Thailand นะคะ ก็สนุกสนานม่วนจอยกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าสนุกจนกะลาแตกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายของงานสงกรานต์นมัสการพระพุทธไสยญาติที่วัดโพธิ์ท่าเตียนแห่งนี้นะคะ พวกเราก็มีการแสดงเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะที่เวทีศิลปะวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ และก็ช่วงบ่าย3:30นะคะจะมีพิธีแห่ผ้าห่มต้นโพนะคะบริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธไสยญาติด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะคะรวมทั้งทุกท่านที่ติดตามพวกเราอยู่ทางช่องทางไลฟ์สตรีมนะคะทั้ง4ช่องทางก็ติดตามความสวยงามของกิจกรรมการแสดงของน้องๆบนเวทีแห่งนี้ได้ตลอดทั้งวันเช่นกันนะคะและก็สำหรับวันนี้ค่ะในช่วงเย็นก็จะมีการแสดงนะคะไม่ใช่การแสดงเป็นการประกวดนะคะรอบชิงชนะเลิศของการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะก็จะมีเริ่มช่วง18:00 นเป็นต้นไปที่เวทีแห่งนี้ด้วยนะคะมีไลฟ์สดด้วยเช่นกันนะคะวันนี้จะเป็นรุ่นเยาวชนนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามให้กำลังใจก็สามารถรับชมผ่านทาง Facebook Live ได้ทั้ง4ช่องทางเช่นเคยนะคะตอนนี้การแสดงของชุดต่อไปนะคะพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ2ชุดการแสดงลำหับแต่งตัวและรำ4ภาคค่ะ The next performance is ลำหับแต่งตัว and รำ4ภาค Give a big hand for the next show
เ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรำสี่ภาคนะคะ การแสดงที่ผสมผสานนะคะท่ารำจากทุกภาคของประเทศไทย รวมทั้งชุดเครื่องแต่งกายจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยเช่นกันค่ะ The last performance is from each region of Thailand, from the north, the south, the northeast, and the center, mixed together to be the รำสี่ภาค performance นะคะ และก็สำหรับช่วงสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มีเพียงแค่การโชว์ศิลปวัฒนธรรมเท่านั้นนะคะ อยากจะขอเชิญทุกท่านค่ะมาร่วมรำวงร่วมกันนะคะที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ The next performance is Rambong. I would like you enjoy to dance together with our Thai dancer ค่ะเชิญเลยนะคะ If you wanna join to try ฟ้อนไทยนะคะ or รำไทย you can enjoy us in front of the stage ค่ะเรียนเชิญค่ะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ Don't worry about the step. It's so easy. Just put your hand up and down with the rhythm. Move to left side, to right side นะคะ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ถ้าอยากจะร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ Here comes the Thai New Year สงกรานต์ is here we sing Thai tune Hear the beat มาฟ้าลมโทนและ it's your feet dancing สงกรานต์ Hear you, my dearest love, my heart's holding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby, let's splash away. We dance all day, Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come Rambong and enjoy Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come Rambong and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year สงกรานต์ is here we sing Thai tune Hear the beat มาฟ้าลมโทนและ it's your feet dancing สงกรานต์ Enjoy the holiday เพื่อเกม we play Let us enjoy Let สงกรานต์ come have lots of fun Let everyone come splash all day Oh what I say my honey lady Let's come and play สงกรานต์ Let's sing this pretty song Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Here comes the Thai New Year สงกรานต์ is here we sing Thai tune Hear the beat มาฟ้าทนโทนและ it's your feet dancing สงกรานต์ Hear you, my dearest love, my heart's pounding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby, let's splash away. We dance all day, Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come Rambong and enjoy Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come Rambong and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year สงกรานต์ is here we sing Thai tune Hear the beat มาฟ้าทนโทนและ it's your If feet you wanna join to dance with our dancer let's go in the circle and dance together with us เรียนเชิญเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะรำกับพวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหาไทย สงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการรำวงรอบสุดท้ายของงานสงกรานต์นมัสการพระพุทธสายญาติวัดพระเชตุพนแห่งนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากรำวงกับน้องๆนางรำต้องรอปีหน้าแล้วนะคะโอเคค่ะ ก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่รับฟังทางไลฟ์สตรีมมิ่งของเราทั้ง 4 ช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube วัดโพ Channel ค่ะ Facebook Page นะคะวัดโพท่าเตียน WBTV สถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติวัดพระเชตุพนค่ะ
และเพจสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรทั้ง 4 ช่องทางนะคะที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะและก็ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะการแสดงชุดต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านภาคเหนือนะคะที่เรียกว่านำชุดการแสดงมาให้ทุกท่านได้รับชมมากกว่า 20 ชุดการแสดงนะคะนำทีมมาโดยแม่ครูจำปาแสนพรหมนะคะจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดวชิรธรรมสาธิตนั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวรอน้องๆตั้งเครื่องดนตรีสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราจะได้พบกับการแสดงจากภาคเหนืออย่างจัดเต็มแน่นอนนะคะ The next performance is from the northern region of Thailand. We mix a lot of performance like a solo performance and another one นะคะ mix together for 2 hours that you enjoy about the northern performance, a traditional and the oldest one. ค่ะก็สามารถที่จะรับชมได้ตลอดเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะนอกจากนั้นในวันนี้นะคะนอกจากเวทีศิลปะวัฒนธรรมแห่งนี้แล้วนะคะเรามีพิธีแห่ผ้าห่มต้นโพณบริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธไสยญาติด้วยนะคะสำหรับท่านที่อยากจะร่วมพิธีแห่ผ้าห่มต้นโพนะคะก็เดี๋ยวไปพบกันได้ช่วงบ่าย3:30แล้วค่อยกลับมาชมการแสดงกันต่อที่เวทีแห่งนี้ได้เลยนะคะการแสดงของเรายาวไปเลยนะคะจนถึง4:30นะคะดังนั้นเต็มอิ่มแน่นอนกับ2 ชั่วโมงที่ท่านจะได้รับชมการแสดงนะคะจากแม่ครูจำปาแสนพรหมนำทีมน้องๆนักแสดงนะคะมากันเต็มเวทีแน่นอนพร้อมหรือยังคะโอเคค่ะและก็สำหรับท่านนะคะที่เข้ามาในวัดโพของเราในวันนี้นะคะนอกจากเวทีศิลปะวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะยังมีอีก1 เวทีค่ะบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนนะคะก็มีการแสดงจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะนำน้องๆนะคะเยาวชนมาจัดการแสดงให้รับชมได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นทั้ง 2 เวทีนะคะสามารถเดินสลับได้นะคะโดยระหว่างทางที่ทุกท่านจะเดินไปนะคะก็จะมีซุ้มอาหารจากทั่วประเทศเลยนะคะเป็นอาหารรสดีรสเด็ดเรียกว่าชิมได้ทุกร้านเลยทีเดียวนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะร้านค้าต่างๆบริเวณทางเดินนะคะที่เราจะเดินไปถึงอีก1 เวทีด้วยนะคะ If you wanna try and enjoy the street food นะคะ we have 100 and more booth around วัดโพ if you wanna join and try let's enjoy นะคะก็ไปร่วมชิมร่วมแชร์กันได้ร่วมช็อปกันได้นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานสงกรานต์ที่วัดโพท่าเตียนแห่งนี้นะคะหรือว่าใครที่มาที่วัดโพแล้วนะคะยังไม่ได้รูปสวยๆนะคะมีร้านเช่าชุดไทยอยู่บริเวณด้านหน้าป้ายวัดโพนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตรงนั้นได้ด้วยนะคะ If you wanna take a photo and get the picture for free you can enjoy in front of the วัดโพนะคะ and keep the picture back your home นะคะเก็บรูปกลับบ้านได้ด้วยนะคะมีถ่ายรูปฟรีนะคะก็ถ้าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะแม่ครูจำปาและน้องๆจากวัดวชิรธรรมสาธิตก็พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะ Give a big hand for the next performance from วัดวชิรธรรมสาธิตค่ะ สวัสดีค่ะค่ะมาเจอกับพวกเรานะคะมาจากภาคเหนือค่ะชุดสักการะปีใหม่เมืองเจ้ากราบน้องขอแบ่งชีดแต่งยองเยื้องขึ้นสู่เกษา
พุทธพระธรรมพระสังฆาคุณปิตามารดาปิษณุครูบาอาจารย์เจ้าเทพเจ้าโลกโลกาพระบรมโพธิสมภารปกเกล้าปู่ย่าตายายไปเก้าปวงข้าบาทเจ้าขอสักการะปู่จ้าสังขารลองสุภาสาลีเลิกงามยามดี ปีใหม่ขวบเข้า เป็นตามภาการโบหารหากเงา เจ้าไทยเหนือเฮาบ่ละฮีดเก่าห้อยเดิมส่งเสริมวัฒนะตามห้อยพุทธกองธรรมเฮาสืบมาไว้นำไปสืบสานตั้งสัจบันจะห่วมกันสืบสร้างปู่สังขารย่าสังขารนำนางสงกรานต์นางทุงสะเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมสวยสีอาพรแก้วมณีเสด็จใส่ญาติอารมณ์ดีขี่หลังครูดหันนำเอาโยกเอาใจมาศาสตร์เมืองศาสตร์บ้านเย็นทั่วลามหาสงกรานต์เย็นทั่วลามหาสงกรานต์วัดโพ
เจ้าขอบคุณจัดนักเจ้า อันนี้เป็นการตีกลองสวัสดชัยนะเจ้า เพื่อให้หมู่เฮามีโชคมีใจสงกรานต์วัดโพพวกเราจะมีโชคมีชัยกันทุกคนนะคะอ๋อโอเคค่ะเมื่อกี้3 องค์แรกคือวิถีชีวิตของพวกเราชาวล้านนา องค์แรกจะเป็นการสักการะจะเป็นหม้อบูรณคตะภาษาเหนือเขาถือว่าเป็นหม้อที่สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างอยู่ในนี่หมดแล้วจะมีโชคมีชัยพวกเราจะดีทุกอย่างในหม้อบูรณคตะค่ะแล้วก็องค์ที่2เป็นการสงกรานต์แล้วนะพวกเราสนุกสนานเตรียมตัวงานสงกรานต์และองค์ที่3เขาเรียกว่าปู่สังขารย่าสังขารนำนางสงกรานต์เอาโชคเอาชัยมาศาสตร์บ้านศาสตร์เมืองเราให้โชคดีมีชัยค่ะตอนนี้ไปมาดูฟ้อนขันดอกฟ้อนขันดอกหมายถึงเราอวยพรซึ่งกันและกันถ้าทางธรรมก็คือบูชาพระรัตนตรัยเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า
ขันดอกเจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเนอะเจ้า ตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนสลุงเจ้า ในสลุงจะมีน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อย ที่เฮาเอาไปสะเก้าดำหัวกันเนอะเจ้า
ปล่อย มาสาดไล่เสนียดจังใดไปแล้วค่ะ นี่นางสงกรานต์ทั้ง7นะคะ เอาน้ำขมิ้นส้มปล่อย มาสาดให้พวกเราโชคดีมีชัย ไล่เสนียดจังไรไปแล้วค่ะค่ะตอนนี้ไปลองมาฟังเพลงพื้นบ้านล้านนา ที่เขาเรียกว่าสล้อซอซึง อันนี้คือสล้อค่ะ วงสล้อซอซึง ซอคือการขับขาน อันนี้ซึงค่ะค่ะลองมาฟัง วงดนตรีสล้อซอซึงค่ะฟังลาฝูงเทพไทยตีอยู่ปื้นลุมใจโลกาเฮามาสักการะปูจาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตนเป็นเก้าบรมพระศาสนามาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโพพระเชตุพนเก้าเงาปู่ย่าตายายปลายเก้าบรรพบุรุษที่สร้างวัดโพมามาฟังเพลงพื้นบ้านเลยจ้ะขอสักการะยกมือไหว้สาปู่ย่าองค์พระสัมมาพระเจ้ากราบนมัสการท่านพระครูวัดราชานั่นเราดีมาเฮาล้านนาขอบคุณพี่น้องที่ได้มาสักการะบูชาวัดโพดีมีของโยกใจดีมาโดนดา โอเลโนเลโนเลนายโอเลโนเลโนเลนายยกมือ10 นิ้วตั้งกิ้วโยสันดึงเทศกาลปีใหม่เมืองเจ้า ปีเก่าผ่านแล้วปีใหม่แก้วยังเข้าดังหัวคนเท่าปิดตามารดาอยู่ไกลไหลหลังมาหาพ่อแม่ปิดตาอุ้ยม่อนแก่เต้าจะได้ดำหัวในวันนี้เราโอเลโนเลโนเลนา โอเลโนเลโนเลนาย เลโน เลโนเลนายให้แสนสุขสนุกสนานประเพณีสงกรานต์วันปีใหม่แก้วพี่น้องตั้งหลายได้มาถึงแล้วกะต่างมาแอววัดโพมีงานป้าพี่ป้าน้องใจดีแต่หนอได้มายืนซ้อสถานที่นี้สงกรานต์วันดีป้าเจ้าพี่น้องโอเลโนเลโนเลนาย
วันนี้วันดีจะมาจูโจยกามเปิ้นว่าวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทย วันนี้วันดีมาแสนดีสุขใจพี่น้องยิ่งใจเดินต่างออกบ้านมาถึงวัดโพมาม่วนเล่นม่วนลำโอเลนอเลนอเลนา ขอวอนฟ้าเทวาสร้างวันเต้าโลกกบาลบริวารโลกลามาอำนวยอวยพรคือพี่น้องของข้านั่งกลางนาขอมีโยกมีใจ แม่นาดาลีแม่มีสุขใจพาธนา อันใดก็ขอได้มีโชคมีใจใช้อยู่หอ โอเลนอเลนอเลนา โอเลนอเลนอเลนาเจ้า ขอบคุณเจ้า อันนี้เป็นเพลงซอเพลงปืนบ้านล้านนาเนี่ยเจ้า น้องคนเหนือก็เจ้านี่นางหน้านี่โอ้โมเมนคนเหนือสักคน มีคนเหนือก็เจ้า โอ้ขอบคุณเจ้ามี3 คน ยินดีแท้ๆเจ้าตอนนี้ไปมาพอระบำเช้าเขาเจ้า พวกเรามาจากดอยเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำพางพะเยาแป้น่านนะเจ้า
วเขาเจ้า ลงจากดอยเจ้า ขอบคุณเจ้าตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนผางประทีปนะเจ้า เสร็จหรือยังหนูมายังคะออกมาแล้วเจ้า เมื่อกี้เป็นระบำชาวเขา ตอนนี้เราจะฟ้อนผางประทีปผางประทีปทางเหนือเราจะใช้เมื่องานยี่เปงหรือลอยกระทงของชาวไทยค่ะเวลามีงานยี่เปงทางเหนือเราจะเขาเรียกจะตั้งธรรมหลวงจะเทศมหาชาติเราจะเอาผางประทีปเนี่ยไปจุดตามศาลาในผางประทีปมันจะมีฝ้ายหรือได้สายสิญจน์จะเป็น5 เส้นแล้วเขาก็จะเอามามัดเหมือนกตินกาเขาถือว่าบูชาแม่พญากาเผือกที่กำเนิดพระเจ้า5 พระองค์ให้พวกเราเพราะฉะนั้นผางประทีปสำคัญกับพวกเราชาวเหนือมากวันนี้เราจะเอาผางประทีปมารำเพื่อบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็บูชาแม่พญากาเผือกค่ะขอบคุณเจ้า
เจ้าอ๋อฟ้อนผางประทีปนะเจ้า เราได้บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหมเรามาวัดโพเราได้หลาย ๆ อย่าง ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ได้บูชาพระรัตนตรัยนะเจ้าตอนนี้ไปคงจะเป็นเพลงจ้อยเพลงซ้อนนะเจ้า รอเด็ก ๆ แต่งตัวนะเจ้า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตบาดโผมีบนอาโขโปกบากพี่น้องเอ้ยเป็นข้อเป็นไผ่และอย่าได้มาดองข้อเดือดร้อนก็ขอสูญหายข้อแผ่นดินไหวอย่าข้อน้ำท่วมมาข้อบ่อดีขอหนีไป นายเจ้าแม่นายขออยู่ปลอดภัยมีใจมีจงเข้ามาวัดโพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่นี่ขอเจ้าน้องเจ้าพี่ที่มาดีมีบุญหนุนส่ง บุญที่ขอรักที่โชคดีขอมีโชคดีปีใหม่เซ้จะขอปัดข้องจะขอปัดภัยขอเฮือมันตกไปตัวสายแม่น้ำเอ้ยเพราะบดีบางงามบ่เฮือมาเห็นซ้ำเบิดปีจันทร์ก็จะไล่มันมี เพราะปีเก่าลงพ้นไปแล้ว เพราะปีใหม่แก้วขอเฮือมาดี เจ้าแม่นี่ลวดสวัสดีสวัสดีปีใหม่ขอเมื่อพี่น้องนะอยู่ดีสบายนะตึงยิงตึงใจนะตึงน้อยตึงใหญ่ที่หาเงินคำเหลือกินเหลือใจมีโจกมีใจเงินคำเป็นแลนอนเอ้ยขอเมื่อพี่น้องนะอยู่สุขนะสบายนะจะกล้าจะขายกำให้หลายพอง ขอกราบนมัสการท่านพระครูศรีวิเทศปัญญาเมตตาละหมู่เฮาพี่น้องเอ้ย สั้นเมตตาละเด็กหน้าอ่อนสั้นเป็นพระครูอยู่วัดโพนีนาสั้นเป็นมัคคุเทศก์ไผ่ได้พอวัดโพเฮานาเทศวัดโพนั้นมีปัญญาคือเฮาได้หันผู้ยาเซ้ย ขอลักกี้โชคดีโชคดีพี่น้องทั้งหลายได้มาดีขอเจ้าน้องขอเจ้าพี่ฮัลโหลลักกี้สงกรานต์นอนนายขอพี่น้องยกดีมีใจพากันนาอันใดคือใดทุกอย่างเซ้ย ขอเฮืออยู่ดีกินหวานขอเฮือสุขสำราญถึงวันคำเจ้าขอเฮือมีของนะขอเฮือมีเข้าถึงวันคำเจ้าสุขอุ่นมวลใจ อยู่เฮือมีใจไปเฮือมีโชคมีโปรดลูกวันที่หนึ่งคนไทยนายเจ้าแม่นายม่วนอกม่วน
คนต่างชาติเดียวแต่กาสองท่านพระครูเมตตากรุณาเมตตาแม่จำปากับละเด็กละอ่อน อาจาโซอาจาใจโยมาใจมังกะโลเป็นกาวจะยอดทาวันตาใสเก้าหมู่ลูกหมู่เต้าละได้มาแอวหาเขตวัดโพไปยังตีนี้สายน้องใส่ปีไหลตัวเข้ามานาเจ้าแม่นายินดีปรีดาสาธามาแอวกราบสวัสดีปีใหม่สงกรานต์พี่น้องวงวานส่งเสียงแจ้วแจ้วกันว่าจังซอมาถึงหลอดแล้วได้มาแอววัดโพงานยิ่งใหญ่ มีงานขอให้ตั้นเจ้าสุขสามประการในวันสงกรานต์ใจบานใจจืด ขอกราบนมัสการท่านพระครูวิสารธรรมโรจน์จากวัดราชา และท่านพระครูศรีปัญญาวิเทศเจ้าค่ะ ท่านเมตตาเด็กๆค่ะให้พวกเราได้เอาเด็กๆมาแสดง แล้วก็ท่านพระครูบุญรอดนัทพลค่ะที่ท่านเมตตาให้พวกเราได้มาแสดงค่ะตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนกายลายนะเจ้าฟ้อนกายลายจะเป็นของชนชาติไตนะคะไตที่มีมากที่สุดในแม่ห้องสอนค่ะแล้วเราก็พวกเราชาวล้านนาเรียนแบบเอาของเขามารำเอาของเขามาฟ้อนก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าฟ้อนกายลายกายก็คือกลายไปเปลี่ยนไปลายก็คือลายฟ้อนลายผ้าลายทุกอย่างค่ะ
เจ้าฟ้อนกายลายจากชุมชนไตรใหญ่เจ้ามาจากแม่ห้องสอนนะเจ้าตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนวีคำว่าวีก็คือพัดของพวกเรากรุงเทพค่ะตอนนี้อากาศมันร้อนมากอะทางเหนือบนห้องว่าฮ้อนเจ้าเอาวีมาพัดกันนะเจ้า
ไปนะเจ้า ตอนนี้ไปเจ้าจะเป็นการฟ้อนจ้อง ภาษาเหนือบนห้องว่าจ้องไม่ใช่เอาตามาจ้องกันนะเจ้า ก็คือร่มของพวกเราทางภาคกลางนะเจ้า หรือจะเป็นร่มฉัตรเป็นฉัตรหรือเป็นร่มเป็นเงา เพราะว่าประเทศไทยของเรามีพระเจ้าอยู่หัว เรามีร่มฉัตรเป็นร่มโพร่มไทรเหมือนวัดโพเราที่สร้างให้เราได้สักการะบูชาตั้งแต่รัชกาลที่4ใช่ไหมเจ้าคะที่1เลยจ้ะค่ะ เพราะวัดโพเราสร้างด้วยทุนของพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นบุญคุณเราทดแทนเท่าไหร่ก็ไม่หมด เพราะฉะนั้นพวกเราชาวล้านนาก็เลยแสดงออกมาทางศิลปะ ฟ้อนจ้องหรือฟ้อนร่ม เป็นร่มโพร่มฉัตรให้พวกเราค่ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ากเจ้าเสียงปรบมือเป็นกำลังใจในเจ้า เห็นไหมทางเหนือ เวลามีการแสดงจะช้าๆเนิบเนิบนาบนาบเพราะอะไรเพราะว่าคนเหนือนี่ใจดีเจ้าชัยภูมิภาคเหนือจะจุ่มเย็นมีดอยมีน้ำออกมาจากดอยถึงแม้นว่าเฮาจะบ่มีทะเลทุกวันนี้หมู่เฮาก็ใจน้ำประปาจากดอยน้ำประปาภูเขาเฮามีภูเขาห้อมล้อมหมู่เฮาโจกดีมีใจเจ้าตอนนี้ละออนฟ้อนไปแต่งตัวอยู่ลองมาฟังขับซ้อนนะเจ้าเข้ามาจิกปีกนั่นขนมจ้าจอกปอกนั่นห่อนึ่งไก่ใหญ่ๆแล้วเปิ้นห้องจกโอกจกปะอยู่หันจาดลาดลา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 ฮิมงแช่มงแช่แช่มงกันจะลุงตุงมงใจโตใจโยเลิศแล้ววันปีไม่แก้วก็ได้มาหอดมาถึงมาหันพี่น้องขอเออทำเบิ่งเจ้าแม่เบิ่งเข้ามาเรื่นเริงสงกรานต์ปีใหม่ฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงมาเจ้าแม่มาเอาปากันมาแอวงานวัดไอเอิญปากตักน้องมาแอวตยไผ่น้องมาเป็นจังฟ้อนไอมาตีกลองสาบัดชัยนายเจ้าแม่นายที่ไปฟ้อนไปตะลุมตุ่มแช่ฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมง นายเจ้าแม่นายลำท่าบอกไปหาดยางไปอาแขนกว้างที่เต่าแห่มันเหม็นขอจะไปอู้นักน้ำลายจังจักสะเด็นเนาะเจ้าแม่เนาะจะขี่เหี้ยหอขึ้นบนอากาศฮิ้วมงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วมงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุมตุ่มมงเสเลเมาบาเดียวบานกว้างไปสอนมือจางไปผู้เอกของงาขาวไปลากไม้ที่เทียงแสนขอเทียงดาวเราเจ้าแม่เมามาเอาหมดเพลงหมดบ้าน มงแช่ เสเลเมามาหมู่เฮามวนลำพี่น้องเจ้าบ้านมาสนุกสนานตยกันมาถึงวัดโพวันนี้มันยังมามวนมางานกรรมแม่เก่าเขาจะเสเลเมาม่วนใบม่วนบอด มงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงสินวัฒนธรรมที่ดีงามเลิศแล้วสดใสมงคลผ่องแผ้วเหมือนดังแก้วยองหัวแหวนปู่ย่าตายายสอนไว้บ่ฮือไผดูถูกดูแคลนเขาจะฮึกจะแบงคือแข็งแร
ตะลุมตุ้มมองเสเลเมาม่วนใจแต่นอวันนี้สวเอามาฟ้อนลำกันวันนี้ยังมาม่วนมางานกำเจ้าแม่กำสนุกสนานตัวกันน้องพี่มงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ้มมงมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ้มมงเฮาสองคนความสาวมันมีน้อยเฮาจะเสจะจอยไปกลัวมันยังเกิดแก่เจ็บตายหันนั้นธรรมดาธรรมดานั่นเจ้าแม่นายโนนี่ไฟเขาจะกินอย่ามัวเที่ยวมงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุมตุ้มมงเที่ยวมงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุมตุ้มมง ขอเธอทูลปู่จ้าอาจารย์ครูบาสอนไว้ เฮาจะอยู่ที่ไหน เฮาก็ได้สืบสานหักษา เอาจิตเอาใจมาไว้ จะได้เธอทูลปู่จ้าหมู่เฮาขอสัญญาทินฐานล้านนานำมาต่อยอดกิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงอิ้วแช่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 มง ตะลุมตุ้มมองมาเจ้าแม่มาพี่น้องอ้าวอาตีนี้สายน้องสายพี่เฮามาฟ้อนรำกัน ขอเชิญอย่าตีพี่น้องเข้ามาม่วนมางานกำเจ้าแม่กำมาฟ้อนลำกันตัวจำปาอีแม่ มงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ้มมงฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ้มมงสีเดเมาว่าเดียวปึกซึ้งอาบน้ำลึงก็บ่ได้ก่อนไปทุกน้ำเผ็ดเขามาจอกเอาตาโอเดียวพุง ลาวันลงเย็นจะเพลออกตาฟังฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ้มมงฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ้มมง อยากขอบคุณที่การุณเมตตาได้ปากันมาวัดโพดีนี้วัดโพมีงาน มีการและก็ยังวันนี้ เจิญน้องเจิญพี่เข้ามารำวงเอ้ามงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงอิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มโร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  อู้ได้ปล่อยแก่แล้วค่ะ พวกเราได้ปล่อยแก่แล้ว ตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนห่มฟ้าปารมีเจ้า จะเป็นการฟ้อนร่มฟ้าบารมี ก็หมายถึงว่าเราอยู่ใต้ร่มฟ้าบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์บูรพมหากษัตริย์ บุญพระศาสนาปกปักรักษาพวกเราเนาะค่ะ เอามาพอฟ้อนห่มฟ้าปารมีเจ้า
งฟ้าป่ารมี จงปกปักรักษาหมู่เฮาเนอเจ้า ตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนฮอกฮอกก็คือกระดิ่งที่แขวนคอควาย ดิฉันเป็นเด็กเล็กๆดิฉันเป็นเด็กเลี้ยงควายนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันนึกถึงวัวถึงควายที่ดิฉันขี่เล่นที่ดิฉันได้เลี้ยงมา ดิฉันใช้ควายไถนาสมัยเด็กๆเพราะฉะนั้นบุญคุณของควายก็เลยเอาฮอกมาเป็นฟ้อนฮอกเพื่อระลึกคิดถึงบุญคุณควายเจ้า
ขอบคุณเจ้า ตอนนี้คือละออนไปแต่งตัวก่อนนะเจ้าลองมาฟังเพลงพื้นบ้านต่อค่ะ ว่าเพลงพื้นบ้านภาคเหนือจะสนุกสนานขนาดไหน ตอนนี้ดิฉันอยากจะให้ฟังเพลงบรรเลง ฟังเสียงซึง เสียงสะล้อไม่ต้องมีเสียงพวกดิฉันไปปนสักเพลงหนึ่งนะคะ เพลงเหนือเพลงซึงสะล้อจะหวานขนาดไหนฤาษีฟังยังหลงถ้ำเลยค่ะ เพลงฤาษีหลงถ้ำค่ะ ว่าจะสนุกขนาดไหนลองฟังดู ท่านอาจจะหลงวัดโพก็ได้ค่ะ
ฟังเพลินกว่าเจ้าฤาษียังหลงถ้ำเลย เขาบอกได้ฟังเพลงสล้อซอซึงภาคเหนือแล้วฤาษีหลงถ้ำเพราะเสียงสล้อเสียงซึงมันม่วนเจ้าตอนนี้ไปเจ้าจะเป็นการฟ้อนนารีชนเผ่า เรามาจากหลายเผ่าพันธุ์เราลงมาจากดอยภาคเหนือมีเผ่าเย้าเผ่าอีก้อเผ่าแมวเผ่ามูเซอร์ภาคเหนือเรามีชนเผ่าตั้ง250เผ่าค่ะลองมาดูฟ้อนนารีชนเผ่าค่ะ
จบไปแล้วตอนนี้ไปเรามาดูฟ้อนนางหงาฟ้อนนกฟ้อนโดงชาติพันธุ์บนดอยค่ะ เ
นแล้วเปิ้นแล้วเปิ้นแล้ว ปีใหม่แก้วก็มาคุย คุยขอให้รวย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  ไผซื้อแซซื้อหวย คือได้รางวัลตีหนึ่งแต่ข้าเจ้าก็ได้วันนี้เนี่ยเจ้าฮิ้ว แช่มงตะลุมตุมมง ถึงกระถึงเวลาจะขอลากันแล้วพี่แก้วน้องแก้วที่ได้ฟ้ากันนาขอบคุณดอกเตอร์โบที่มาแอวของเอาดีนาเจ้าแม่นาหมดเวลาเอาขอลาก่อนฮิ้ว มงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุมมง ฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงกันตะลุมตุ่มมง เสเลเมามาหมู่เฮามาแอวงานวัดไอเอิญปากตักน้องมาแอวตัวไผน้องมาเป็นจังฟ้อนไอมาตีกลองสะบัดใจนาย เจ้าแม่นายที่ไปฟ้อนไปตะลุมตุ้มแช่ มงแช่มงแช่แช่มงขนมตุ่มมงมงแช่มงแช่แช่มงขนมตุ่มมาเจ้าแม่มาเอาปากันมาลำมือขวาน้องลำมือซ้ายปากันไปนาน้องกันยามาแอวดีกาวัดโพนั่นนะแมวงานวัดสงกรานต์ม่วนใจฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงถึงเวลาหมู่เฮาขอลาแล้วรักพี่อยู่เที่ยวเมืองไทยอยู่คำไทยเลนเวลาอยู่กับไป นายเจ้าแม่นิ่งอยู่กับคันติงลักกี้ฮิ้วโมงแช่โมงแช่แช่โมงฮิ้ว เสเลเมาวันนี้มวนกันพี่น้องคนฟังมานักหนาขอได้นะเอาวันนี้โรงเรียนศิลปะขอลานาเจ้าแม่นาแม่จำปาม่วนแต่ม่วนว่าโมงแจ้งแจ้งโมงตะลุมตุ่มโมงโมงแจ้งโมงแจ้งแจ้งโมง ตะลุมตุ้มมงนายเจ้าแม่นายลำท่าบอกไฟหาดกลางไปอาแขนกว้างที่เต่าแห่มันเหม็นขอจะไปอู้นักน้ำลายจังจ้าเสด็จเนาะเจ้าแม่เนาะจะขี่เหี้ยหอขึ้นบนอากาศ โมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วโมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงนายเจ้าแม่นายลำท่าบอกไปหาดกังอาแขนกว้างที่เต่าแห่มันเห็นขอจะไปอูนักน้ำลายจักกระเด็น นายเจ้าแม่เนาะจะขี่เหี้ยเหาะขึ้นบนอากาศฮิ้วโมงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มมงฮิ้วโมงแช่มงแช่แช่มง ตะลุมตุ้มมงเสเลเมามาหมู่เฮามวนลำพี่น้องเจ้าบ้านสนุกสนานตัวยกัน มาถึงวัดโพวันนี้ ใจชื่นเจยบ้านคำแม่กำมีการมีงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่ โมงแช่มงแช่มงฮิ้วโมงแช่มงแช่ เสวันนี้ม่วนใจพี่น้องคนไทยเฮามาแอววัดโพ
ก็บ่ได้ขอสายทงน้ำเก็บเก้ามาจอมเอาคนนะก็แมวพงตาวันลงเจนจะแผ่วตาฟัง มงแช่มงแช่มงแช่แช่มงอาจจะดุ่มดุ่มมงมวนมางานมีฝรั่งเอามาช่วยฟ้อนแบ่งแขนอ่อนอ่อนเขาจะฟ้อนรำกันไทยเฮารำวงสุขลานสนุกม่วนกันกำเจ้าแม่กำมีไม่สงกรานต์ม่วนเจม่วนมาหิ้วมงแช่มงแช่แช่มงอาจจะดุ่มดุ่มมงหิ้ว มงแช่มงแช่แช่มงตะลุมตุ่มวันนี้หมดใจแต่น้องเดินมาวังโซเติมพี่น้องขอนั่งหลายสนุกม่วนใจคืนยิงขอตื่นได้ในเจ้าแม่นายม่วนอกม่วนใจในวันปีใหม่ มงแช่มงแช่แช่มงอาจจะดุ่มดุ่มมงหิ้วมงแช่มงแช่แช่มง ตาลุมตุม Thank you very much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  Thank you ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ วันนี้พวกเราเวลาหมดแล้วค่ะขึ้นไปบนเวทีไหมถ่ายรูปไหมครูโบไปถ่ายรูปด้วยกันไปอ่ะอ่ะเชิญ Thank you ถ่ายรูปค่ะ ค่ะ Thank you very much for ถ่ายรูปได้ your นะคะ all involvement ถ่ายรูปได้นะคะ Please enjoy to take a photo with our dancer of our actress and actor for today. Please enjoy. If you wanna take a photo with us, yes, you can join. โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แม่ครูถ่ายรูป ค่ะ รวม ค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่ครูนะคะ ถ่ายภาพรวม เดี๋ยวข้างบนเวทีเลยค่ะ น่าจะเป็นการถ่ายภาพรวม โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ถ่ายภาพรวมกันสักครู่หนึ่งนะคะ The last performance is from the northern region of Thailand. It's mixed together with all of the group of performance from each part in the northern region of Thailand ค่ะสำหรับการแสดงชุดที่ผ่านมานะคะก็เป็นการรวมศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองค่ะของทางภาคเหนือนะคะนำโดยแม่ครูจำปาแสนพรหมนะคะการแสดงชุดนี้ค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดวชิรธรรมสาธิตนั่นเองค่ะขอขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ Give a big hand for the very very beautiful performance ค่ะ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณ ยินดี นะ เจ้า คะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ยังมีสำหรับใครที่อยากจะถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะ ตามมาหลังเวทีได้เลยนะคะ If you want to take a photo with our actor and actress please enjoy to take a photo with them นะคะ โอเค อยู่หลังเวทีเรานี่เองนะคะ สามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ระวังมองนะได้ค่ะ ค่ะและสำหรับช่วงบ่ายนี้นะคะเวทีศิลปะวัฒนธรรมบริเวณหน้าศาลาพงษาชำนาญกิจของเรานะคะการแสดงของเราครบจบเรียบร้อยแล้วนะคะ The performance on this stage is already end. If you want to join to watching the singing contest, please come back on 6 p.m. We will show about the Thai singing contest นะคะ on this stage. ค่ะสำหรับคนที่อยากจะติดตามนะคะการแสดงต้องพบกันปีหน้าแล้วนะคะเพราะว่าปีนี้ของเราวันสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ในช่วงบ่ายนี้ค่ะการแสดงชุดสุดท้ายเป็นการแสดงพื้นเมืองนะคะศิลปะพื้นบ้านภาคเหนือจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดวชิรธรรมสาธิตค่ะ
กิจกรรมของเวทีเรานะคะก็ครบถ้วนนะคะตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวัดพระเชตุพนนะคะการแสดงจากน้องๆโรงเรียนวัดพระเชตุพนนะคะรวมทั้งการแสดงจากวัดวชิรธรรมสาธิตด้วยนะคะและก็สำหรับวันนี้นะคะเวทีศิลปวัฒนธรรมของเรานะคะก็การแสดงครบจบเรียบร้อยนะคะพบกันใหม่ในปีหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมออนไลน์ผ่านทางทั้ง4ช่องทางนะคะช่อง YouTube วัดโพชาแนลนะคะ Facebook Page วัดโพท่าเตียน Facebook Page WBTV สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติวัดพระเชตุพนค่ะและเพจสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรค่ะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมให้กำลังใจพวกเรานะคะผ่านทางไลฟ์สตรีมด้วยนะคะและก็สำหรับวันนี้น้ำตาลนะคะก็จะต้องหมดหน้าที่ไปก่อนนะคะหวังว่านะคะเราจะได้พบกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ